เล่ห์จราชนตอนที่34ดูเอกสารพวกนี้วินหงเซินยิ่งแน่ใจว่าคุณอู๋ไม่ใช่หลิงหานแต่ว่าเป็นคนอื่นเมื่อสืบตามข้อมูลก็มีข้อมูลปรากฏตรงหน้าวินหงเซินมากขึ้นเรื่อยๆเบาะแสต่างๆนั้นล้วนชี้ไปที่เคอจิ้งผิงมีความเป็นไปได้มากว่าเขาคือคุณอู๋รุ่งเรืองถึงรุ่งเรืองโรงแรมซึ่งซิงที่ปาเกอเคยอยู่ครั้งกลับไปฉางซาไม่ต้องรอแล้วผมไม่เป็นไรแล้วเมื่อกี้แค่รู้สึกหดหู่เรื่องของหลิงหานน่ะหัวหน้าทำเต็มที่แล้วเขาก็ลำบากใจอย่าโทษเขาเลยถ้าคุณไม่สบายใจก็พูดออกมาอย่าเก็บไว้คนเดียวถึงแม้พูดไปจะไม่แก้ปัญหาแต่ระบายอารมณ์ที่ไม่ดีออกมาก็จะรู้สึกสบายใจจริงไหมถ้าเธอรู้ความจริงของเรื่องนี้จะเจ็บแค่ไหนกันนะวินหงเซินและทุกอย่างจะผ่านไปขึ้นไปเถอะรีบนอนนะฉันขอถามเธอเรื่องหนึ่งสงสัยไหมว่าวินหงเซินอาจเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ ถ้าหากเป็นผมคุณจะทำยังไงถ้าสุดท้ายฉันยังตัดสินใจจะติดตามหัวหน้าคุณจะทำยังไงหัวหน้าพูดอะไรกับคุณอย่างนั้นเหรอไม่มีอะไรเขาแค่ผิดหวังนิดหน่อยคุณไม่อยากเห็นเขาผิดหวังใช่ไหมเดินเล่นเป็นเพื่อนฉันหน่อยเขาไม่ใช่คนที่อ่อนโยนแต่หลายปีมานี้เขาเป็นเหมือนกับพี่ชายคนหนึ่งสำหรับฉันแม้กระทั่งบทบาทพ่อฉันสงสัยบทเรียนถึงเหนื่อยแค่ไหนเขาก็ช่วยสอนถ้าฉันบาดเจ็บเขาก็จะซื้อยาให้ฉันเป็นพวกล่วงเกินคนอื่นง่ายเขาก็แอบจัดการปัญหาให้ปีที่แล้วฉันได้รับบาดเจ็บรุนแรงจากปืนสลบไป10 กว่าชั่วโมง
เขาก็เฝ้าอยู่นอกห้องผ่าตัดตลอด นอกจากรู้สึกขอบคุณแล้ว ยังรู้สึกผูกพันที่อยู่ข้างเขามา10 ปี ฉันเห็นเขาเป็นญาติคนหนึ่ง ผมเข้าใจ ตั้งแต่ที่บ้านคุณเกิดเรื่อง เขาก็เป็นเสาหลักทางความรู้สึกคุณ เมื่อกี้ตอนที่เขามองฉัน แล้วพูดว่าเขาผิดหวังในตัวฉัน ฉันทนไม่ไหวเลยจริงๆ รู้ไหม ที่จริงฉันไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่คุณพูดหรอก ฉันก็มีด้านที่อ่อนแอ คุณไม่ได้อ่อนแอ แต่แค่ความรู้สึกเขา ไม่ว่าจะตัดสินเลือกทางไหน ขอแค่สุดท้ายไปถึงปลายทางเดียวกันได้ก็พอแล้วนี่ ทำไมต้องเลือกทางใดทางหนึ่งด้วย เพราะว่าถ้าเดินผิดทาง ก็อาจจะไม่ไปถึงปลายทางไง กับเรื่องบางเรื่อง ถ้าผิดตั้งแต่แรกก็ไม่สามารถเดินไปสู่เป้าหมายได้ แต่ผมจะเดินไปกับคุณเสมอนะ คุณแน่ใจได้ยังไงว่า เส้นทางที่คุณเดินมันถูกต้อง ในใจคุณก็มีคำตอบตั้งนานแล้ว ใช่ไหม เอาละนี่ก็ดึกแล้ว รีบกลับไปเถอะ เรื่องนี้คุณก็ไม่ต้องรีบร้อนเหรอคิดให้ดี คิดให้มันกระจ่างก่อน ผมหวังว่าครั้งนี้ คุณจะยอมมีชีวิตเพื่อตัวเองอีกสักครั้ง เดินหน้าไปบนเส้นทางที่คู่ควรกับคุณเอง คุณชายรอง กลับไปแล้วเหรอครับ แล้วพี่ล่ะ อยู่ในห้อง ผมกลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง จับได้หรือยัง ลิงหานตายแล้ว มีหลานกับจงฟางหนีไปได้ หงฉี คุณใจเย็นได้ไหม คุยกันไปเถอะ ผมจะไปแทนเสี่ยวเตา วันนี้เป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหมครับ ดีขึ้นมากแล้ว ต้องพักผ่อนเยอะๆ ถึงจะหายเร็ว อ๋อจริงสิ วันนี้หลังกินข้าวเย็นผมเผลอหลับไป แต่ว่าหลับไม่สนิท สะดุ้งตื่นบ่อย รู้สึกเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างนอก ๆคนไปที่พี่ผมกับเสี่ยวเตาผลัดกันเฝ้ายาม ไม่ทันระวังเลยทำเสียงดัง เสียงฝีเท้าเขา2 คนจำง่ายมาก แต่ผมรู้สึกนี่ไม่เหมือน หรือผมอาจจะเกิดภาพหลอน ไม่พูดเรื่องนี้แล้วทำไมหลิงหาถึงไม่รอดล่ะ คือจิ้งผิงจับตาดูเองเลยทำอะไรไม่ได้ ตอนที่หลิงหานตาย ผมบอกประวัติจริง ๆ ของเขาไปแล้ว กูทำเต็มที่แล้วมาถึงขั้นนี้ ไม่จำเป็นต้องโทษตัวเอง ข่าวกรองขององค์กรบอกว่า คุณอู๋คือคนอื่น แต่เป็นคนที่ควบคุมทุกสถานการณ์ได้ ที่น่าสงสัยที่สุดคือเคอจิ้งผิง นี่ก็สอดคล้องกับที่คนสงสัย เขาอันตรายมากจริงๆ ทั้งแอบควบคุมทุกอย่างทำให้ทุกคนมาอยู่ในกำมือ ทั้งยังทำให้คนเก่งอย่างลิงหานเป็นแพ้รับบาปแทน ที่น่ากลัวกว่านั้น คือเขาไม่เผยพิรุธออกมาเลย ถ้าไม่ใช่เพราะองค์กรสืบหาประวัติของลิงหานเจอเราทุกคน คงถูกเขาหลอกกันหมด ถ้าไม่ใช่เพราะจงฟางสร้างตัวตนปลอมขึ้นและลากเขาไปเกี่ยว ชีวิตของเขา ก็คงจะลงเอยอีกแบบหนึง่ง
อจิ้งผิงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเลขาอู ผมสงสัยว่าหลิงหานอาจจะทิ้งเบาะแสอะไรไว้ให้ผมที่โรงแรมเซิ่งซิง นั่นแสดงว่าเขามีเรื่องที่ต้องฝากฝังให้คุณจัดการ ผมคิดว่าใช่ ถึงแม้เขาไม่ใช่คุณอู แต่ก็ทำเรื่องชั่วไว้ไม่น้อย ของที่เขาทิ้งไว้ให้คุณจะมีแผนร้ายอะไรไหม บ่ายวันนี้ตอนที่ผมเจอเขา ผมได้บอกใบ้เขาแล้ว ว่าผมรู้เขาไม่ใช่คุณอู เหมือนว่าเขาจะเข้าใจที่คุณทำผิดน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งมีทางรอด บางครั้งแค่อารมณ์ชั่ววูบจุดจบก็ต่างกันหลิงหานเป็นคนทำอะไรรอบคอบนี่เมื่อเขาแตกหักกับเคอจิ้งผิง แล้วยังมาแย่งสมุนอาหารอย่างเปิดเผยแล้ว คงเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้ว ถ้าหลิงหานแย่งมาได้เขาต้องมีทุนมากมายเพื่อรับมือกับเคอจิ้งผิง ถ้าแย่งมาไม่ได้อาจตายด้วยน้ำมือของเคอจิ้งผิงฉะนั้นหลิงหานต้องเหลือทางหนีทีไล่ไว้ เพื่อเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของเคอจิ้งผิง ถ้าหากสิ่งที่เขาทิ้งไว้ เพื่อเป็นหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ว่าเคอจิ้งผิงก็คือคุณอู เขาน่าจะไม่มีหลักฐานโดยตรง อย่างมากก็เป็นเบาะแสที่ค่อนข้างมีน้ำหนัก แต่มีไว้ก็ยังดีกว่าไม่มี เขาพบว่าเคอจิ้งผิงมีปัญหามานานกว่าผม ขอแค่พวกเราตรวจสอบต่อไป อย่างน้อยก็ต้องรู้อะไรบ้าง ถ้างั้นพูดแบบนี้แล้ว ก็เชื่อมโยงกัน งานหรือส่วนตัว ยังไงคุณก็จะไม่ปล่อยเคอจิ้งผิงไป ของที่อยู่ในมือคุณจะแสดงคุณค่าออกมาได้ดีที่สุด คิดไม่ถึงจริงๆ คู่แข่งอย่างคุณสองคนสุดท้ายกลับร่วมมือกันด้วยวิธีแบบนี้ แต่ผมยังไม่ได้เอาของมา ผมว่าเคอจิ้งผิง จะรู้แล้วว่าผมสงสัยเรื่องนี้แล้ว เขารับมือยากกว่าหลิงหานมากนัก หลักฐานของคุณคืออะไร บ่ายวันนี้เขาถามคำถามหนึ่ง ตอนที่นายไปช่วยเด็กพวกนั้นทั้งที่รู้ว่าเป็นกับดักของลิงหานแล้วทำไมถึงยังเข้าไป ในเมื่อกุญแจอยู่กับนายทำไมไม่เอากลับไปที่สาขาก่อน ถ้านายกับหวนเย่หมิงตกอยู่ในมือของเขางั้นตู้เซฟก็ไม่ปลอดภัยนายไม่กลัวว่าลิงหานจะได้สมุดรหัสไปเหรอ ถึงแม้ตอนนั้นผมจะทำอย่างขอไปที แต่เหมือนเขาจะยอมรับคำพูดผม แต่ผมก็ยังกังวลมาก เขาไม่มีทางถามคำถามนี้โดยไม่มีเหตุผลแน่ ถ้าเขาอยากจัดการคุณคงไม่ยืดเยื้อแน่ เขาจะลงมือทันที แล้วก็สมุดรหัสของปาเกอร์ เดิมทีกุญแจรหัสอยู่กับเขา ตอนนี้สมุดรหัสก็อยู่กับเขาแล้ว ถ้าเขาทำลายของสองสิ่งนี้ หรือว่าเล่นตุกติก ข่าวกรองที่มีค่านี้เราคงไม่มีวันได้มาอีก ผมรู้กุญแจไขรหัส มีชีวิตอยู่เพื่อตายปีที่9ดอกไม้ในเงากระจก ดอกไม้ในกระจกเงาปีที่ 9 เป็นกุญแจไขรหัส เยี่ยมไปเลย จะรีบเชื่อมต่อทันทีค่ะ รายงานครับ หัวหน้าสายด่วนครับ ท่านครับมีสายด่วน ภูมิประเทศของฉางซาพิเศษ เส้นทางลอบโจมตีของทหารญี่ปุ่นมีอยู่2 เส้น 1. ตะวันตกทางไปทะเลสาบของเย่หยาง 2 ก็คือทิศตะวันตกออกไปทางเจียงซีกำลังยุทธหน่วย9มีจำกัด กองทัพทรงพลังมีไม่มาก ดูแลสิ่งต่างๆ ไม่ทั่วถึง การมีข่าวกรองที่แม่นยำแบบนี้ ความเสียหายของพวกเราก็จะน้อยลงมาก เลขาอู ผมรู้สึกว่าแปลก พ่อยังเหมือนเดิมไม่มีผิด ชอบซ่อนธนบัตรใหม่ ไว้ในกองใบเก่า ที่จริงดูหนังก็เพื่อความสนุก ไม่ต้องจริงจังขนาดนี้หรอก ๆ แต่เขาแสดงได้ดีมากเลยยังกับเป็นเรื่องจริง
ไม่ใช่ ข่าวกรองนี้ผิดปกติ วินหงเซินน่าจะสงสัยตัวตนฉันแล้ว คุณแน่ใจเหรอ ฉันก็แค่คาดเดา ตอนบ่ายเขาเอากุญแจไปพบหลิงหานจึงน่าสงสัยมาก ปฏิบัติการในบวชคืนนี้ก็ไม่อยากจะให้ฉันอยู่ที่นั่น ก่อนจะออกจากสาขาเขาแอบไปที่ห้องเก็บเอกสารเขาเห็นอะไรฉันก็ไม่แน่ใจ รายละเอียดเล็กๆพวกนี้ทำให้ฉันสงสัย เขาน่าจะสงสัยในตัวฉันแล้ว ฉันไม่เข้าใจ เริ่มปฏิบัติการล่าสัตว์จนตอนนี้ ทุกก้าวล้วนอยู่ในแผนการของคุณ ไม่เคยเผยพิรุธอะไรออกมาเลยเขาจะสงสัยได้ยังไง หลิงหาน ลิงหานเหรอ แต่ว่าเขาก็รู้ไม่มาก และยังให้ข้อมูลที่มีค่าอะไรไม่ได้ คิดผิดแล้ว เขาสามารถให้ข้อมูลที่มีค่ามากอย่างหนึ่งได้ นั่นก็คือหลิงหานไม่ใช่คุณอูจดหมายที่ฉันฝากให้จือเจียส่งกลับญี่ปุ่นถูกวินหงเซินพบเข้า เขารู้ว่าคุณอูมีครอบครัวที่ญี่ปุ่น น่าจะมาจากลางสังหรณ์ของศัตรูหัวใจ วินหงเซินน่าจะรู้สึกได้ว่าความรู้สึกที่หลิงหานมีต่อเหวินเย่หมิงเป็นความจริง ถ้าความรู้สึกนี้เป็นความจริง งั้นจดหมายฉบับนี้ก็เป็นข้อคัดค้าน ถ้าเขาสืบได้ว่าหลิงหานไม่ใช่คุณอูงั้นเขาก็สืบได้ว่าข้อมูลของปาเกอร์มีปัญหา ส่วนเธอเป็นคนที่ไขข้อสงสัยทั้งหมด เธอจะกลายเป็นช่องโหว่ที่ไม่ปลอดภัยที่สุดในการปฏิบัติการ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเตรียมพร้อมที่จะจงรักภักดีต่อประเทศแล้ว ขอแค่ฉันตาย วินหงเซินก็ไม่มีทางสืบหาเจอ ฉันจะเอาตัวเองไปจ่อที่ปืนของเขา เพื่อกำจัดข้อสงสัยให้หมดไป อิชิโกะ เธอ เก่งมาก เป็นสายลับคนหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมาก ขอโทษด้วย ที่สุดท้ายอาจต้องเสียสละเธอ นี่ถือเป็นเกียรติของฉันค่ะ ช่วงเวลานี้ ฉันรอมานานมากแล้ว แต่ถ้าดูจากสถานการณ์จริงแล้ว การลอบโจมตีจากตะวันตกของทะเลสาบเย่หยางก็เป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุดของกองทัพญี่ปุ่น เลขาอูจำหานซิ่นในตำนานท่านโหแห่งหวยอินได้ไหมทัพหลักเว่ยเป้าอยู่ที่ผูป่านปิดท่าเรือด่านหลินจิ้นหานซิ่นในกวนอิงแซงข้ามแม่น้ำที่ด่านกองทัพหลักของเว่ยลอยข้ามแม่น้ำจึงลอบโจมตีอันอี้ตอนที่เว่ยเป้าปรับทิศทางการป้องกันกวนอิงนำกองทัพข้ามแม่น้ำโจมตีทั้งหลังทำให้กองทัพเว่ยพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ในสงครามครั้งนี้กองทัพที่อ่อนแอและถูกมองข้ามที่สุดคือกองทัพกวนอิงแต่เขากลับแสดงบทบาทที่สำคัญตอนนี้กำลังทหารของฉางซาอยู่ท่ามกลางกองทัพญี่ปุ่นกองพันที่106คือกองพันที่ถูกมองข้ามได้ง่ายที่สุด กองพันที่106เคยถูกกองทัพปฏิวัติจีนล้อมที่เทือกเขาว่านเจียจนเกือบพ่ายกองทัพญี่ปุ่นจะใช้กองทัพนี้ทำกลยุทธ์อบล้อมเหรอ ศึกไม่นายเล่ยาสุจิโอกามุระกล่าวว่าทุกคนคิดแบบนี้ดังนั้นจึงทำตรงกันข้าม ยาสุจิโอกามูระจะกล้าเสี่ยงอันตรายแบบนี้เหรอ กองพันที่106มีคุณงามความดีทั้งยังผ่านการทดสอบของเทือกเขาว่านเจียและตอนนี้คนที่เหลืออยู่ในกองพัน106ล้วนเป็นทหารที่ผ่านการต่อสู้มามากในพันคือมัตสึอุระจนโดคุโระและเป็นทหารหารของยาสุจิโอกามุระกองทัพที่พ่ายแพ้เช่นนี้จะดูถูกไม่ได้ มีเหตุผลแต่คุณต้องเอาหลักฐานออกมาไม่อย่างนั้นอาศัยแค่การคาดเดาก็จะโค่นล้มนี่เป็นข่าวกรองที่สหายนับไม่ถ้วนยอมสละเลือดและชีวิตแลกมาเลยนะ ตั้งแต่ชีเหวินจื้อหนีจนกระทั่งปาเกอได้รับข่าวกรองที่สำคัญนี้เรื่องที่เกิดทั้งหมดล้วนเป็นแผนการร้ายที่ยิ่งใหญ่ ยังไง เรื่องทั้งหมดนี้มีบุคคลสำคัญคนหนึ่งคือมีลานก่อนหน้านี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเธอแฝงตัวอยู่ข้างผมถ้าว่าหาโอกาสขโมยสมุดรหัสแต่ก็ไม่มีพฤติกรรมสอดแนมถ้าว่ามีความเคลื่อนไหวเพื่อตรวจสอบผมก็เหมือนจะไม่ได้มีผลอะไรจนกระทั่งก่อนที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้เธอช่วยผมโดยไม่มีเหตุผลก่อนหน้าที่ผมถอดรหัสของปาเกอร์เธอนำทางโดยไม่ทิ้งร่องรอยให้ข้อมูลสำคัญมามากมายพอ
อตามสืบหลีเมี่ยวหานจงฟานก็เพราะได้เธอช่วย ผมถึงหาช่องโหว่เจอ ถ้าไม่มีเธอ เรื่องราวก็คงไม่ราบรื่นขนาดนี้ เธอเป็นสายลับญี่ปุ่นจะช่วยคุณไขรหัส ของปาเกอร์มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ทั้งยังแนะนำให้คุณไปจับพักพวกอีก นี่จะต้องมีความหมายอะไรแนะ จุดประสงค์ที่แฝงตัวอยู่ข้างกายผมก็เพื่อจะค่อยๆชี้นำผม ให้เข้าใกล้ข่าวกรองในมือปาเกอร์ แล้วก็ปฏิกิริยาของเคอจิ้งผิงก็น่าสงสัยมากเช่นกัน ในเมื่อเขาไม่ได้รีบร้อนที่จะได้สมุดรหัส แต่ก็ยังสร้างภาพลวงตา ว่าสมุดรหัสนี้มีความสำคัญมาก เขาจะเอาข่าวกรองฉบับนี้มาแฝงความหมาย นี่เป็นแค่แผนการหลอกลวงเชิงกลยุทธ์ คนญี่ปุ่นโยนข่าวกรองที่มีน้ำหนักมามากเป็นเหยื่อล่อก่อน เพื่อล่อให้ทุกคนไปแย่ง ยิ่งคนแย่งเยอะก็ยิ่งมีคนตายมันก็พิสูจน์ได้ว่าข่าวกรองนี้เป็นความจริง และเป้าหมายที่แท้จริงคือ ใช้ประโยชน์จากข่าวกรองปลอมนี้ไปชี้นำผู้บัญชาการของแนวหน้า ให้พวกเขาตัดสินใจผิดพลาด พวกเราจะไปไหน อีกนานไหม่จะถึง เป็นครอบครัวที่ดีจริงๆ แม่ที่มีเมตตา ภรรยามีคุณธรรม ลูกชายที่ฉลาด ลูกสาวก็สวย ตอนที่นายแอบขายข่าวกรอง ไม่คิดแทนพวกเขาบ้างเหรอ ท่านยาสุจิ ขอร้องละปล่อยครอบครัวผมไปเถอะ ขอแค่คุณปล่อยพวกเขาไป จะให้ผมทำอะไรก็ได้ อีกเดียว ฉันจะให้ข่าวกรองนาย1 ฉบับ นายต้องจำไว้ นายต้องใช้ราคาที่สูงมากๆ ขายให้ปาเกอร์ลูกค้าเก่าของนาย หลังจากปาเกอร์ได้ข่าวกรองปลอม ก็ปล่อยข่าวในหมู่ข่าวกรอง เขาเลือกมา2 คนคือพ่อผมกับเคอจิ้งผิงทำไมล่ะ เพราะพ่อผมยอมเสียเงินก้อนใหญ่เพื่อข่าวกรอง และอีกคนคือเคอจิ้งผิงเพราะข่าวกรองนี้เกี่ยวข้องกับฉางซาและลูกน้องของเขาก็ปฏิบัติภารกิจที่เซี่ยงไฮ้ เคอจิ้งผิงนี่ช่างเจ้าเล่ห์และชั่วร้ายจริง นี่แค่การเริ่มต้น เขาใช้ความโอหังของผมหลอกใช้พ่อ ถ้าไม่ใช่เพราะผมไร้เหตุผล พ่อก็คงไม่ตาย ๆ การเสียสละของสหายมู่จือช่างน่าเสียดายจริง เพราะเขารู้ว่าผมจะสืบหาต่อไป จึงโยนเหยื่อล่อออกมาแบบไม่หยุดบังคับให้ผมเดินหน้าต่อ ปาเกอร์ สมุนรหัสหลี่เหลียงจงฟางจางหัว แม้แต่หลิงหาน ทุกอย่างล้วนอยู่ในแผนการของเขา พวกเราทุกคนถูกเขาจูงจมูกเดิน เขาใกล้จะทำสำเร็จแล้ว แต่พวกเราไม่มีหลักฐานอะไรที่พิสูจน์ได้ว่าเขาคือผู้บงการ ไม่มีหลักฐาน การสันนิษฐานของผมเมื่อกี้ก็เป็นแค่การสมมุติ การเดาใจของคนของเขาและค่อยๆเดินทีละก้าวมันน่ากลัวจริงๆ เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดที่ผมเคยเจอ ๆ หลักฐาน ถ้าไม่มีหลักฐาน ฉางซาจะมีภัย ผมไม่ให้เขาทำสำเร็จแน่นอน จะต้องหา หลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่สำคัญก่อนที่เขาจะเสนอข่าวกรองปลอม ที่สร้างมากับมือให้ผู้บัญชาการให้ได้ วางใจเธอ พวกเราหามีหลานให้เจอ และค่อยหาช่องโหว่จากเธอ ก็จะได้รู้อะไรอย่างแน่นอน ได้ งั้นครอบครัวของฉัน วางใจเถอะ พวกเขาจะได้รับการดูแลอย่างดี ขอบคุณ
ฉันจะทำตามที่คุณบอกค่ะ นี่เมื่อเขาซ่อนตั๋วจำนำไว้ที่โรงแรมเซิ่งซิง นี่ก็แสดงว่ารหัสนี้เกี่ยวข้องกับโรงแรมเซิ่งซิง วันที่ปาเกิดตาย ผมกับหลิงหานแยกกันหาในโรงแรมเซิ่งซิงจนเจอสมุดรหัสกับกุญแจ ใช่ สมุดรหัสกับกุญแจ นี่คือรายงานสถานการณ์ของจงฟางครอบครัวของเขาที่ญี่ปุ่นกับเมียน้อยและลูกชายที่อยู่อู่ฮั่นถูกคนญี่ปุ่นจับตาดูอยู่ ในวันที่คุณคนนั้นมาไม่ว่ายังไงตาแก่คนนี้ก็จะหนีออกไปข้างนอก ต่อมากลับเชื่อฟังขึ้นมาเขาต้องถูกคนอื่นๆจับจุดอ่อนไว้แน่ คุณว่าทำไมลิงหานถึงตั้งใจพูดเรื่องนี้กับคุณ ๆเขาอยากจะเตือนผมว่าจะสงสัยจงฟางจะได้ไม่ถูกเคอจิ้งผิงหลอกใช้ก่อนหน้านี้ผมเคยคิดจะร่วมมือกับจงฟางแต่ตอนนี้ดูแล้วคงเป็นไปไม่ได้ นอกจากผมจะช่วยครอบครัวเขาออกมาลิขาอูดูสิ แม้ผมจะเคยเดินทางผิด แต่ว่าผมก็ยังอยากกลับไปเป็นคนจีน เขากลับตัวช้าไป นี่เหมือนแผนผังห้องลับเลยนะ ถูกต้อง ในห้องทำงานของเคอจิ้งผิงมีห้องลับ โอ้โห ใจกล้าจริงๆ อยู่ในสายตาของหน่วยข่าวกรองทหารเลย เงาใต้ไฟ ได้ เคอจิ้งผิงไม่มีบ้านหรือเรื่องส่วนตัว นอกจากงานแล้วไม่สนใจอะไรอื่นอีก สถานที่ทำงานกิจกรรมหลักของเขาก็อยู่ในตึกนั้น ถ้าเขามีความลับอะไรที่จำเป็นต้องปิดบัง ก็คงไม่เสียเวลาไปหาที่อื่นแล้ว ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่คุ้นเคยที่สุด และจะไม่มีใครสงสัยในสถานที่แห่งนี้ ในฐานะหัวหน้าหน่วยข่าวกรองสาขาหูหนาน ในห้องทำงานของเขาเดิมทีก็อนุญาตให้มีความลับอยู่แล้ว และเขาใช้ประโยชน์จากจุดนี้ ซ่อนไว้อย่างยิ่งใหญ่ภายใต้สายตาของทุกคน เจ้าของแผนที่นี้เป็นคนเดียวที่รู้ความลับ คือจิ้งผีไม่มีทางปล่อยให้เขารอดชีวิตหลิงหานกลับมีความสามารถขุดความลับของคนตายออกมาจนได้ ตั้งแต่พ่อถูกคนของหน่วยข่าวกรองใช้งาน จนเมื่อเขาเกิดเรื่อง ถึงตอนนี้ก็ไม่ได้เจอเขาเลย เขาส่งจดหมายมาให้ผม ไม่รู้ว่าเขาส่งออกมาได้ยังไง เขาให้ผมไปจากฉางซาพาครอบครัวไป แล้วก็ให้ผมปิดบังชื่อแท้ในจดหมายจะแนบสิ่งนี้เอาไว้ บอกให้รักษาไว้ให้ดี บอกว่าไม่แน่ว่าอาจจะได้ใช้ประโยชน์ เลขาอู ผมจำเป็นต้องไปสืบห้องลับที่ว่านี้ของเคอจิ้งผิง ในเมื่อเป็นความลับสุดยอดของเขา ห้องลับนี้ใช่ว่าจะสืบได้ง่ายๆ ที่สำคัญน่าจะอันตรายมาก อันตรายแค่ไหนก็ต้องไป ถึงจะพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงของเคอจิ้งผิง และยืนยันว่าที่ผมคาดการไว้มันถูกต้องไหม เพราะข่าวกรองในมือของปาเกอเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของทั้งฉังซา เคอจิ้งผิง นายพูดอีกครั้งสิว่า
เร็วที่สุดที่ว่ามันคือเมื่อไหร 3 วัน ภายใน 3 วันผมจะส่งข่าวกรองไปให้คุณ ได้ หวังว่าคุณจะทำตามที่พูด ผู้บัญชาการกองทัพญี่ปุ่นโจมตีหนัก รีบลากกองทัพผมขึ้นไปเถอะ ไม่ได้ ตอนนี้นายเป็นทีมสำรองสุดท้ายแล้ว พี่น้องทั้งหลาย กองทัพญี่ปุ่นโจมตีพวกเราจากด้านหน้ามาตลอด แต่สิ่งที่พวกเขาถนัดคือการต่อสู้แบบโอบล้อม เป็นไปได้ว่าผ่านแนวป้องกันของพวกเราและมาลอบโจมตีเรา เซี่ยงไฮ้หนานจิงอู่ฮั่นไทหยวนล้วนเป็นเช่นนี้ คุณคิดว่ากองทัพญี่ปุ่นจะรอบโจมตีจากทางทิศไหนครับ กองทัพญี่ปุ่นกองพันที่ 3 อยู่ทางฝั่งตรงข้ามทะเลสาบเย่หยางไม่เข้าร่วมการโจมตีซึ่งหน้า เป็นไปได้ว่า พวกเขาจะข้ามทะเลสาบเย่หยางโอบล้อมไปฉางซาก องทัพของผมจะรออยู่ทางตะวันตก ฝั่งตะวันออกกองพันที่ 106 ของญี่ปุ่น พวกเราก็จำเป็นต้องป้องกัน กองพันที่ 106 เป็นกองพันที่เคยพ่ายแพ้ผม ปีที่แล้วที่เทือกเขาว่านเจีย ถูกตีจนเกือบพินาศทั้งกองทัพ ยาสุจิโอกามูระ เจ้าเล่ห์เพทุบาย ตอนนี้ถ้าฉันไม่ได้ข่าวกรองที่น่าเชื่อถือแล้วก็ ฉันจะไม่ปล่อยกองทัพนายขึ้นไปเด็ดขาด รายงานผู้บัญชาการ กองพันที่ 6 ถูกขวางการโจมตีด้านหน้า จากกองพันที่ 13 กองทัพปฏิวัติจีนตอบโต้ซึ่งหน้า จากกองพันที่ 33 กองทัพ เจ็บได้ตายหลายคน ท่านผู้บัญชาการ ด้านหน้าถูกขวางไม่สามารถโจมตี ด้านหลังโอบล้อมและรอบโจมตีต้องออกปฏิบัติการแล้วครับ กองพันที่ 106 รวมพลแล้ว ขอคำสั่งปฏิบัติการครับ ส่งโทรเลขให้คุณอูปฏิบัติการล่าสัตว์ครั้งนี้ควรจบได้แล้ว ยิ่งเร็วยิ่งดี ได้ครับ ตรวจสอบละเอียดแล้วใช่ไหม ไม่มีซ้ำใช่ไหม หัวหน้า นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้ว รับทราบแล้ว ครับ ฉันว่านะ ตำรวจถามอะไรก็ตอบไป อย่าพูดมาก เสียเวลาคนอื่นเขาหมดแล้ว โอ้ยตายแล้วพวกคุณรวมหัวรังแกฉัน ฉันจะบอกให้นะ ฉันเป็นผู้หญิงคนเดียว นั่งเรือมาคนเดียวตามลำพังตั้งนาน รู้ไหมชนาเจียนตลอดทางเลย คนนี้แหละ นี่คุณมาพอดีเลย หาคนคนนั้นตัวจริงเจอแล้ว ก็คือลูกสะใภ้ของร้านผ้าที่ตอกใบชา ชื่อสีเจ้าตี้ สถานการณ์คล้ายๆกับที่คุณวิเคราะห์ บอกว่าสามีตายกลับมาพึ่งพาบ้านแม่ หยุดเดี๋ยวก่อน เขาหายไปแล้วครับ ได้รู้แล้ว นายไปเถอะ ได้ครับ หัวหน้าแผนกสุยเล่าสถานการณ์ที่นายเข้าใจหน่อยครับ วันที่ตี 2:38 นาที มีคลื่นวิทยุที่น่าสงสัย คลื่นวิทยุเหมือนที่พบในวันที่หยางจือหมิงตาย ตามคลื่นวิทยุนี้พวกเราได้แบ่งขอบเขตการรายงานโดยประมาณ ร้านผ้าของสีเจ้าตี้ก็อยู่ในนั้นครับ หัวหน้า เมื่อกี้ก่อนที่ผมจะไปรายงานที่ห้องทำงานคุณน่ะผมได้ส่งคนไปตรวจสอบร้านผ้าของสีเจ้าตี้แล้ว พวกเขาบอกว่าเธอไม่อยู่ วันนี้คือพ่อสามีของเธอเฝ้าร้าน ผมคิดว่าพวกเราจะเป็นต้องไปค้นหาสักหน่อยนะครับ ยังไงเธอก็เคลื่อนไหวมานานขนาดนี้ คงต้องมีข้อมูลที่มีประโยชน์อยู่บ้าง งั้นนายพาคนไปเถอะ อย่าทำให้ฉันผิดหวัง ได้ครับ เป็นแบบนี้จริงๆด้วย เขาจะย้ายคนที่มีกำลังต่อสู้ออกไปให้หมด
ฮัลโหล ฉันรู้ละระหว่างทางที่จี้ฟางไปกองบังคับการ ได้เจอหมีหลาน พวกเขาใจกล้าเกินไปแล้ว หัวหน้า นั่นคือแถวห้องนิรภัยของลิงหานผมคิดว่าลิงหานน่าจะจัดการไว้ก่อนแล้ว เขารู้ว่าหลังจากที่เขาตายไป พวกเราจะไม่ไปที่พักและห้องนิรภัยของเขาอีก หัวหน้า ผมจะไปจับตัวพวกเขา ฉันไปด้วย ได้จำไว้ว่า จับเป็นนะ ครับ ค่ะ เรื่องนี้นะ ไม่รู้สึกมีรับลมคมในเหรอ คุณหมายถึงที่มีหลานบังเอิญถูกจี้ฟางเห็นเข้าเหรอ ถูกต้อง คุณคิดจะทำอะไร พวกเขาต้องเตรียมการไว้ทางนั้นแน่ แต่จะไม่ตัดการเคลื่อนไหวอื่นๆหรอก พวกเราต้องแบ่งเป็นสองทาง คนที่มีกำลังต่อสู้ถูกส่งออกไปหมดแล้ว ตอนนี้โดยรวมแล้วในสาขาอยู่ในสภาวะว่างเปล่า พวกเขาจะต้องฉวยโอกาสนี้แน่ ฉันจะอยู่ที่นี่ คุณไปที่นั่น ให้ผมอยู่นี่ดีกว่า รับมือกับมีหลานต้องใช้สติปัญญา ใช้ไม้แข็งไม่ใช่วิธีที่ดี ถ้าเขาอยากอยู่ต่อจริง ๆ ก็คงไม่วิเคราะห์ข้อดีข้อเสียพวกนี้ให้ฉัน แต่คิดจะหาวิธีหลอกฉันออกไป ผมจะใช้ความห่วงใยทำให้คุณลังเล ให้คุณคิดว่าทางนั้นอันตรายกว่า แล้วแยกไปทางนั้น เป้าหมายที่มีหลานจะโจมตีคือที่นี่ จะให้คุณอยู่ที่นี่และเป็นอันตรายไม่ได้ งั้นคุณอยู่ที่นี่ไปเถอะ ฉันจะไปทางนั้น นี่ หรือว่า คุณอยู่ที่นี่จะดีกว่า ฉันจะรีบไปรีบกลับ รอให้ปฏิบัติการทางฉันเสร็จ ฉันจะกลับมาช่วย นี่ งั้นพาคนไปเยอะๆ ระวังตัวด้วย หัวหน้าแผนกสีที่ทำการมณฑลมีประชุมเรื่องความปลอดภัยภายใน ฉันไม่ไปแล้วล่ะ นายไปเถอะ ครับ ได้ครับหัวหน้า นี่เซชิว ฉันไปประชุมที่ทำการเมือง คืองี้ เดี๋ยวเครื่องวัดทิศทางมาถึง นายเก็บไว้ก่อน เราฉันกลับมาแล้วค่อยปรับด้วยตัวเอง ฝากด้วยเนอะ เธอนี่ หัวหน้าจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงมือได้มีหลานกับจงฟางล่ะ เฮ้ย หัวหน้า รอสักครู่นะครับ
น้าอิน เมื่อกี้ส่งอะไรมา เครื่องวัดทิศทางมาจากฉงชิ่งครับ ระบบอังกฤษ คนของหัวหน้าแผนกสุยรับไปแล้วครับ นี่วินหงเซินนะ หัวหน้าวิน มีเรื่องอะไรครับ เครื่องวัดทิศทางจากฉงซิ่งคืออะไร อ๋อ เมื่อเช้าวันนี้พวกเราได้รับแจ้งว่าเครื่องวัดทิศทางกำลังมาส่งแล้ว จะว่าไปเราเพิ่งได้รับของข่าวของคุณนี่ไวเกินไปแล้ว นายเอาไปไว้ไหน โกดังครับ หยุดนะ